กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาให้คำแนะนำแด่ทุกท่านที่รอคนในเรือนจำขั้นตอนมีไม่เยอะครับแค่ทำตาม3วิธีนี้ข้อที่